เจริญพรทุกท่านหลวงพ่อไม่ได้มาที่นี่4 เดือนใช่ไหมน่าจะใช่มาพฤศจิกา3 เดือน4 เดือนนี่ถ้าภาวนาก็ไปได้เยอะแหละมันอยู่ที่ว่าเราทำถูกหรือเปล่าถ้าทำถูกแล้วก็ทำพอหรือเปล่าก็มี2 ประเด็นเท่านั้นแหละทำให้ถูกกับทำให้พอตรงทำให้ถูกเนี่ยถ้าได้ยินได้ฟังธรรมะเนืองมันก็ทำถูกกันได้อาศัยการได้ยินได้ฟังไปฟังซีดีเอาบ่อยๆหลวงพ่อก็มีแจกให้อยู่เรื่อยๆมีแผ่นไหนก็ฟังแผ่นนั้นเหมือนกันทุกแผ่นนะฟังแล้วฟังอีกความรู้ความเข้าใจมันก็เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่พวกเราภาวนากันไม่ได้ผลนะในช่วงที่ผ่านมาหลายปีโน้นเราไม่ได้ยินธรรมะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติจริงๆเราเข้าวัดเข้าอะไรกันนะส่วนใหญ่ก็ไปเรื่องไปทำบุญทำทานอย่างเก่งก็ไปรักษาศีลอย่างเก่งขึ้นไปหน่อยก็ไปนั่งสมาธิคิดว่านั่งสมาธิมากๆแล้วจะเกิดปัญญามันไม่เกิดหรอกสมาธิมันมีหลายแบบเรามั่วซั่วเราไม่รู้ว่าสมาธิแบบไหนที่จะทำให้เกิดปัญญาสมาธิอย่างไหนเอาไว้พักผ่อนเกือบทั้งหมดของนักปฏิบัตินั้นก็ไปทำสมาธิประเภทเอาไว้พักผ่อนสมาธิที่เดินปัญญาจริงๆนะไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกเป็นสมาธิอาภัพมากเลยอย่างหลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตอน7 ขวบเนี่ยสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเอาไว้เดินปัญญาเนี่ยเกิดขึ้นกับท่านคือท่านเคยสร้างบารมีมามากแล้วนะชาตินี้ชาติสุดท้ายของท่านนะตอนท่านอยู่ตามลำพังนะตอนนั้นท่านยังไม่ได้ยินเรื่องสมาธิเรื่องอะไรไม่ได้เรียนอะไรนะคล้ายๆของเดิมแท้ๆของท่านนะมันก็ขึ้นมามันคล้ายๆเด็กไทยนะเด็กไทยโดยธรรมชาติก็เขียนรูปเก่งอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมาไปติดกรอบหมดเจ้าชายสิทธัตถะก็เหมือนอย่างพวกเรานะแต่ว่าท่านบารมีมากของเก่าท่านมันก็ขึ้นมาเป็นสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นแต่เสร็จแล้วท่านก็ลืมเวลาที่ท่านจะออกบวชเนี่ยท่านก็ไปเรียนนั่งสมาธิกับฤาษีเนี่ยไปเรียนสมาธิติดกรอบเขาสมาธิของฤาษีมันสมาธิเอาไว้พักผ่อนให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะท่านไม่ได้ทำสมาธิที่จิตตั้งมั่นเพื่อจะไปเดินปัญญาเนี่ยพอไปทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ผลอะไรนี่พวกเราก็เหมือนกันนะคนส่วนใหญ่นะในคนไทยเรานี่แหละแต่ไหนแต่ไรมานะพอคิดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมนะสิ่งแรกที่จะคิดก็คือไปนั่งสมาธิให้สงบนะคิดว่าสงบได้ที่ดีแล้วจะเกิดปัญญามันไม่เกิดมันคนละเรื่องกันเจ้าชายสิทธัตถะนะท่านรู้มาก่อนพวกเราท่านรู้ว่านั่งสมาธิแบบฤาษีให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะจนจิตว่างจิตสบายไม่มีอะไรเลยโลกธาตุดับไปเลยร่างกายก็หายไปอะไรหายไปหมดสบายอยู่งั้นท่านรู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่ามันไม่ใช่ทางท่านเรียนอยู่ไม่นานนะท่านก็เข้าใจบารมีท่านมากพวกเรารุ่นหลังๆนะบารมีน้อยไปติดไอ้สมาธิชนิดนิ่งๆกันซะเกือบหมดอาศัยได้ฟังนะหลวงพ่อเทศเรื่อยๆเทศช่วงแรกๆคนไม่เข้าใจหลวงพ่อหรอกคนก็นึกว่าหลวงพ่อต่อต้านการนั่งสมาธิว่าโจมตีหลวงพ่อด้วยซ้ำไปว่าสอนให้ไม่นั่งสมาธิสมาธิไม่เกี่ยวกับการนั่งสมาธิต้องทำให้ได้ในทุกๆอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนต้องมีสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิที่ถูกต้องนะเราเดินปัญญาไม่ได้งั้นหลวงพ่อเข้มงวดมากนะในการที่เราจะต้องฝึกสมาธิที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นจริงๆแล้วสมาธิมันมี2 อย่างนะอันหนึ่งจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานอันที่2จิตตั้งมั่นในการรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจเรียกลักขณูปนิชฌานสมาธิทั้ง2 อย่างนี้มีประโยชน์ทั้งคู่แต่ประโยชน์คนละชนิดกันนะมันเหมือนรถยนต์นะก็มีประโยชน์ใช่ไหมเรือบินก็มีประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็มีประโยชน์คนละแบบกันหรือเตียงนอนก็มีประโยชน์แต่ละอย่างก็มีประโยชน์มันคนละชนิดกันถ้าเราทำได้ทั้ง2 อย่างนะสมาธิทั้ง2 ประเภทได้นะเราก็จะภาวนาอย่างมีความสุขนะภาวนาจะไปสบายถ้าเราทำสมาธิได้เฉพาะที่นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเราก็ได้แต่สมถะ
นะเราเดินปัญญาไม่ได้มรรคผลนิพพานไม่เกิดนะมรรคผลไม่เกิดสัมผัสพระนิพพานไม่ได้ถ้าเรามีสมาธิอย่างหลังอย่างเดียวนะสมาธิที่จิตตั้งมั่นแต่จิตสงบไม่เป็นเลยนะเราจะเหน็ดเหนื่อยมากนะจะปฏิบัติลำบากเรียกแห้งแล้งนะถ้าเป็นพระอรหันต์นะก็เป็นพระอรหันต์แบบแห้งแล้งนะปฏิบัติมาอย่างเรียกว่าสุขวิปัสสกะสุขวิปัสสกะคือไปแบบแห้งแล้งนะเจริญปัญญารวดไปเลยจิตไม่มีสมาธิชนิดเอาไว้พักผ่อนนะงั้นถ้าเราฝึกได้สองอย่างให้เอาทั้งสองอย่างนะถ้าฝึกได้อย่างเดียวเอาสมาธิอย่างตั้งมั่นถึงจะลำบากหน่อยก็เป็นพระอรหันต์ได้แต่ถ้าเอาสมาธิสงบก็ไปเป็นฤาษีไปเป็นพรหมเป็นอะไรไปนะไปไม่รอดเสร็จแล้วก็กลับมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่การที่เราจะได้สมาธิทั้งสองอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้หลักของการปฏิบัติพวกเราหลวงพ่อต้องจำจี้จำชัยมากนะเรื่องของสมาธิเพราะจุดอ่อนของฆราวาสที่หลวงพ่อเห็นนะมีสองเรื่องหนึ่งสมาธิไม่พอนะข้อสองทำหยุดปฏิบัติไม่พอนะถ้าสมาธิของเราพอนะสมาธิเราจิตเราตั้งมั่นพอเราเดินปัญญาได้นะก็จะกระฉับกระเฉงนะในการปฏิบัติแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมรรคผลในชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยที่เราจะทำได้แต่นี่ที่เราทำแล้วบางทีทำไมไม่ได้มรรคได้ผลสักทีถ้าสมาธิเราไม่พอจิตเราไม่ตั้งมั่นนะอย่างมากก็จิตฟุ้งๆไปนะหรือไม่ก็เคลิ้มไปนะไม่ดีเราต้องมาเรียนเรื่องจิตตัวเองให้ชำนิชำนาญนะถ้าเราเรียนเรื่องจิตได้ชำนิชำนาญเนี่ยเราจะได้สมาธิที่ถูกต้องดีไม่ดีได้สมาธิทั้งสองอย่างนะทั้งสงบทั้งตั้งมั่นหลวงพ่อตั้งแต่7 ขวบเนี่ยหลวงพ่อนั่งสมาธิรู้ลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกนะรู้สึกตัวรู้สึกไปนะทีแรกหัดทีแรกก็ทำแต่มุ่งไปหาความสงบมันเป็นความเคยชินนะโดยอัตโนมัติเลยที่ว่าพอคิดถึงการปฏิบัติธรรมก็จะมุ่งไปหาความสงบเป็นจุดแรกเนี่ยก็นั่งสมาธิให้มันสงบนะตอนแรกไม่สงบสงบนิดหน่อยแล้วจิตออกนอกเที่ยวไปสวรรค์เที่ยวไปอะไรงั้นไม่มีประโยชน์ไปก็ใจฟุ้งซ่านไม่ได้อะไรขึ้นมาสบายใจเท่านั้นนะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็มีนะก็คือทำให้กลัวบาปกลัวกรรมนะอยากทำบุญอยากทำดีอะไรเนี่ยก็เห็นแล้วถ้าตายแล้วมันไม่ได้ศูนย์นะตายแล้วมันมีจริงๆชีวิตหลังความตายก็ได้แค่นั้นนะได้แค่กลัวบาปกลัวกรรมนะขยันทำบุญอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไปต่อไม่เป็นหรอกนะนี่ต่อมาก็มาฝึกมากเข้านะก็รู้สึกว่าการที่เราออกไปเที่ยวข้างนอกไปดูโน้นดูนี่นะไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยเหมือนเราดูหนังในหนังมีแต่คฤหาสน์อะไรใหญ่โตนะมันก็แค่หนังแค่สิ่งที่เห็นเท่านั้นเลยอยู่ก็อยู่ไม่ได้จริงใครที่ไปอยู่ในจอหนังได้นะนิมิตทั้งหลายก็เหมือนภาพลวงตาในจอหนังเท่านั้นเอาเป็นสาระแก่นสารไม่ได้เนี่ยพอใจมันเห็นอย่างนี้นะใจมันก็ไม่ออกนอกก็คราวนี้มาทำความสงบนะใจอยู่กับเนื้อกับตัวไปเรื่อยใจสงบสบายแต่ว่าสงบไปไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะก็ฟุ้งอีกทั้งที่ปฏิบัติทุกวันนะทำความสงบไปเนี่ยแต่ไม่นานไม่กี่วันนะใจก็ฟุ้งซ่านอีกทั้งที่ก็ปฏิบัติเหมือนเดิมแหละตอนนั้นก็ไม่เข้าใจก็คิดว่าเรายังทำไม่เก่งพอนะถ้าทำเก่งพอเนี่ยจะต้องไม่ฟุ้งซ่านเลยคิดอย่างนั้นนะจนกระทั่งตอนหลังมาภาวนาเป็นนะถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของจิตเนี่ยเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมเป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้นเองเพียงแต่ว่าเรามุ่งเอาเจริญมุ่งเอาความสุขความสงบความดีจากการนั่งสมาธินี่ความสุขมันเป็นของไม่เที่ยงความสงบเป็นของไม่เที่ยงความดีเป็นของไม่เที่ยงมันก็เสื่อมเราก็เลยรู้สึกเราภาวนาไม่เก่งต่อให้ภาวนาเก่งก็เสื่อมเอาความสุขมาเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติไม่ได้เอาความสงบมาเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติไม่ได้เอาความดีมาเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติก็ไม่ได้สิ่งเหล่านี้ยังเป็นของแปรปรวนอยู่ที่เราหัดปฏิบัติกันแทบเป็นแทบตายนะเพื่อจะให้เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกหรือเกิดสัมมาทิฏฐิเท่านั้นเองความรู้ถูกเข้าใจถูกก็จะเห็นธาตุเห็นขันธ์เห็นกายเห็นใจของเราเนี่ยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปนะ
นี้ถ้าเราทำสมาธิแต่จิตสงบเราไม่ได้ย้อนมาดูกายดูใจเราจะไปเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของกายของใจไม่ได้เลยจิตเราสงบนิ่งอยู่นะบางทีร่างกายหายไปมันจะไปเห็นร่างกายเป็นอนัตตาได้ไงไม่มีร่างกายให้ดูบางทีจิตก็นิ่งไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งนะว่างๆอยู่งั้นเลยไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตก็จะไปคิดว่าถ้าฝึกดีแล้วจิตจะว่างนิรันดรนะมันว่างไม่ได้จริงนะเพราะว่ามันเป็นของแปรปรวนเป็นภพหนึ่งเท่านั้นเองนะภพว่างๆภพละเอียดเท่านั้นเองเป็นอรูปภูมินะเนี่ยต้องค่อยๆเรียนนะต่อมาหลวงพ่อไปเจอหลวงปู่ดูลนะท่านสอนให้ดูจิตดูใจตัวเองทีแรกก็ดูผิดไปรักษาจิตให้นิ่งให้ว่างท่านก็บอกเลยว่าทำผิดแล้วล่ะไปแทรกแซงจิตมีธรรมชาติต้องคิดนึกปรุงแต่งเราก็ไปแทรกแซงให้มันนิ่งให้มันว่างท่านบอกให้ไปทำเอาใหม่คราวนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าท่านสอนให้ดูก็คือจิตมันเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตมันสุขก็รู้ว่าสุขจิตมันทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์จิตมันโลภมันโกรธมันหลงหรือจิตมันดีนะก็รู้ไปอย่างที่เขาเป็นนะรู้ไปจนมันเข้าใจความจริงของจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะตรงที่ดูจิตนะไม่ใช่เห็นแต่จิตด้วยก็เห็นกายด้วยร่างกายเคลื่อนไหวไปเพราะจิตมันสั่งนะบางทีเราเสร็จแล้วเราก็สั่งมันไม่ได้ตลอดนะร่างกายเนี่ยเราสั่งได้นิดๆหน่อยๆสั่งให้ยืนให้เดินให้นั่งให้นอนอะไรเนี่ยตอนนี้ยังสั่งไหวนะมันยังเชื่ออยู่ถึงจุดหนึ่งมันก็ไม่เชื่อนะอย่างตอนนอนหลับอยู่นะที่จิตมันตื่นขึ้นมามันสั่งให้ร่างกายกระดิกนิ้วเนี่ยยังกระดิกไม่ได้เลยนะร่างกายไม่รับออเดอร์นะสมองไม่ได้ทำงานจิตมันผ่านสมองอีกทีนะสั่งให้ร่างกายเคลื่อนไหวดูไปนะมันก็ร่างกายก็ไม่ใช่เราไปด้วยเป็นแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าหัดเดินปัญญานะงั้นเราจะเดินปัญญาได้เนี่ยจิตต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะวิธีฝึกสมาธิ2ชนิดเนี่ยหลวงพ่อก็สอนพวกเราบ่อยๆถ้าเราทำได้ทั้งคู่ดีที่สุดถ้าทำได้อันเดียวก็เอาอย่างหลังเอาสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นนะสอนบ่อยๆนะสมาธิที่จิตสงบเนี่ยทำยังไงถ้าต้องการให้จิตสงบเนี่ยต้องรู้จักเลือกอารมณ์นะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วมีความสุขก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นการที่จิตเราฟุ้งซ่านเนี่ยเพราะจิตมันวิ่งหาความสุขไปเรื่อยๆนะมันวิ่งไปดูรูปมันก็หวังว่าจะมีความสุขอย่างเราไปดูหนังเราหวังไหมว่าจะทุกข์ไม่ได้ไปดูหนังเพื่อหวังจะทุกข์ใช่ไหมเราฟังคอนเสิร์ตฟังเพลงฟังอะไรก็หวังว่าจะมีความสุขไม่ได้หวังว่าจะทุกข์หรอกเราไปกินของอร่อยก็หวังว่าจะมีความสุขใช่ไหมหาเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ก็หวังว่าจะมีความสุขนะไปเมาส์กับคนคุยสนุกสนานก็หวังว่าจะมีความสุขใจของเรามันหิวความสุขนะแต่มันหาความสุขไม่ได้จริงมันวิ่งพล่านหาความสุขไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจวิ่งพล่านตลอดเวลาใจก็เลยไม่สงบนะเพราะว่าจับอารมณ์โน้นแล้วก็ปล่อยจับอารมณ์นี้แล้วก็ปล่อยวุ่นวายไปเรื่อยนะเดี๋ยววิ่งไปทางตาไปดูรูปก็ไม่มีความสุขอีกแล้วก็วิ่งไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสที่กายไปคิดนึกทางใจนั่นก็วิ่งหาความสุขไปเรื่อยเลยงั้นถ้าเรารู้เคล็ดลับตรงนี้แล้วก็การจะทำจิตให้สงบไม่ใช่เรื่องยากเลยเราก็สังเกตตัวเองว่าเราทำกรรมฐานนะอารมณ์กรรมฐานอะไรที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นถ้าเราอยู่กับพุทโธมีความสุขเราก็พุทโธไปเรื่อยจิตมันพอใจในพุทโธมันก็ไม่วิ่งพล่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันสงบอยู่กับพุทโธอันเดียวมีความสุขแค่นี้มันก็ได้สมาธิชนิดพักผ่อนแล้วนะให้จิตมันมาอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะจะมีเรี่ยวมีแรงมีความสุขสดชื่นพักผ่อนตรงนี้ที่ติดสมาธิก็ติดกันตรงนี้แหละนะมีความสุขแล้วก็เลยพอใจไม่ยอมไปไหนต่อแล้วไม่เดินปัญญาแล้วนะครูบาอาจารย์ท่านก็จะไล่ให้ออกไปเดินปัญญาไม่ให้ติดสมาธินิ่งๆเฉยๆหรืออย่างถ้าเราพุทโธเราไม่ชอบนะพุทโธแล้วรำคาญก็คือนั่งอยู่ได้พุทโธฟังแล้วรำคาญนะชอบพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้นะจะไปสวดอย่างอื่นก็ได้นะนะโมอะไรไต่ชื่อไต่ปุยอะไรก็ได้นะไม่มีอะไรไม่มีความหมายอะไรนะหรือไม่ชอบบริกรรมจะรู้ลมหายใจก็ได้นะหายใจออกหายใจเข้าถ้าหายใจแล้วมีความสุขก็หายใจไปเรื่อยมีสติรู้ลมหายใจไปเรื่อยจิตมีความสุขกับการหายใจจิตก็ไม่วิ่งพล่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะนี่เคล็ดลับมันมีเท่านี้เองหรือไม่ชอบรู้ลมหายใจชอบดูท้องพองยุบก็ทำได้นะเห็นท้องพองท้องยุบนะ
ถ้าจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวพอใจดูท้องพองท้องยุบแล้วมีความสุขจิตไม่หนีไปจากท้องเลยสงบอยู่ที่ท้องก็ได้สมถะได้สมาธิชนิดที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเอาไว้พักผ่อนถ้าเราไม่มีสมาธิอย่างนี้นะบางครั้งในการภาวนาเนี่ยจะลำเค็ญใช้คำว่าลำเค็ญนะลำเค็ญจริงๆเลยบางช่วงบางตอนของการภาวนาหลวงพ่อนะทำสมาธิแต่เด็กนะพอมาเดินปัญญาแล้วลืมสมาธินะรู้สึกดูถูกการทำสมถะรู้สึกเดินทำสมถะมาตั้ง22ปีไม่ได้อะไรสู้มาเจริญปัญญาไม่ได้นะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างรวดเร็วเลยดูถูกการทำสมถะไปนะตอนหลังนะทิ้งสมถะไปเจริญปัญญารวดไปเลยกำลังของสมาธิที่ฝึกตั้ง22ปีเนี่ยเอามาใช้เดินปัญญาได้นะ2ปีเองประมาณ2ปีเองหลังจากนั้นจิตเนี่ยกำลังไม่พอนะถ้าจิตมีกำลังไม่พอมันเห็นสภาวะนะเห็นความไหวๆขึ้นกลางหน้าอกเนี่ยไหวอยู่กลางหน้าอกนะเห็นทั้งวันเห็นทั้งคืนเห็นทั้งตื่นเห็นทั้งหลับอยู่ก็ยังเห็นอีกไหวอยู่อย่างนี้นะในสุดเห็นอยู่เดือนกว่านะทุกข์มากเลยมีแต่ความทุกข์มากนะเนี่ยถ้าเราดูหนังเรื่องเดียวตลอดชีวิตทุกข์ไหมฟังเพลงเดียวตลอดเวลาเลยทุกข์ไหมเหมือนกันนะแบบเดียวกันนะเราเห็นสภาวะที่ไหวอยู่ภายในจิตนะทั้งวันทั้งคืนเลยนะโอ้มีแต่ทุกข์นะเบื่อก็หนีมันไม่ได้เพราะสติมันอัตโนมัติมันเห็นทั้งวันเห็นทั้งคืนทั้งตื่นทั้งหลับนะอุตส่าห์ไปหาหลวงพ่อพุธตอนนั้นนะขึ้นไปกราบท่านที่วัดป่าสารวันกำลังมีงานวันบูรพาจารย์นะ1-3 ธันวาสมัยโน้นเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะขึ้นไปคนก็มาเต็มศาลาแล้วพระก็เยอะแยะมารอให้ท่านขึ้นไปเทศน์นะท่านก็ยังไม่ไปเทศน์นะท่านพยายามแก้กรรมฐานให้หลวงพ่อท่านก็สอนว่าการปฏิบัตินะพอถึงขั้นละเอียดนะมันเหลือแต่ไหวยิบยับเหลือเท่านี้แหละนี่แหละเรื่องธรรมดาเราได้ยินว่าท่านบอกธรรมดามันไหวยิบยับก็มันเหนื่อยอ่ะนะธรรมดาจริงนะปฏิบัติมาถึงตรงนี้แต่มันเหนื่อยนะมันทุกข์มันพ้นไปไม่ได้เนี่ยท่านพยายามสอนพยายามแก้เลยนะจิตไม่ลงเลยนะสุดท้ายพระมาตามท่านหลายครั้งให้ไปเทศในศาลาใหญ่เลยกลับเรียนท่านว่าหลวงพ่อไปเทศเถอะเดี๋ยวผมจะลองไปภาวนาแก้ไขตัวเองดูนะท่านไม่มีเวลาแล้วท่านก็เหนื่อยนะแก้ให้เราแก้ไม่ตกกลับมาบ้านนะมาทำไงก็แก้ไม่ตกเขียนจดหมายไปถามอาจารย์มหาบัวปกติเวลามีข้อขัดข้องอะไรเขียนจดหมายไปท่านก็ตอบมาให้วันนั้นท่านก็ไม่ตอบยาวนะท่านเขียนมาสั้นๆไม่กี่บรรทัดบอกเราเพิ่งไปทำตามานะเราอ่านหนังสือเยอะไม่ได้เอาหนังสือไปอ่านเอาเองให้หนังสือมาหนังสือเล่มเบ้อเร่อเลยหนังสือทำเตรียมพร้อมเห็นแล้วท้อใจเลยโอ้เราติดอยู่จุดเดียวเล็กๆนะท่านให้หนังสือมาตั้งเบ้อเร่อเลยจะทำไงอ่านเมื่อไหร่จะจบเนี่ยเอาหนังสือมาก็ท่านให้มาก็มากราบสักทีหนึ่งนะมาเปิดพวกเลยหน้านั้นเลยนะเปิดไอ้หน้าที่เราสงสัยอะไรก็ดูอยู่หน้าเดียวก็รู้เรื่องสอนเหมือนที่หลวงพ่อพุธบอกเปียบเลยบอกการปฏิบัตินะพอถึงขั้นละเอียดเหลือแต่ไหวเหลือไหวยิบยับเหลืออยู่แค่นั้นเองโอ้แต่มันไม่ใช่แก้ปัญหาให้เราก็รู้แล้วว่าการปฏิบัติพอถึงขั้นละเอียดเหลือแต่ไหวยิบยับทั้งวันทั้งคืนก็ใจเรามันไม่ไหวแล้วนะมันเหนื่อยเต็มทีแล้ววันนั้นก็นึกขึ้นได้นะก็บอกกับจิตนะอุตส่าห์ปลอบจิตนะได้โปรดเธอวันนี้อย่ามีสติสักวันหนึ่งได้ไหมเลิกดูสักวันหนึ่งนะพวกเราต้องปลอบให้มีสติใช่ไหมพอฝึกไปถึงจุดหนึ่งต้องอ้อนวอนได้โปรดเธอขาดสติสักทีเถอะเหนื่อยเต็มทีแล้วนะมันก็ไม่ขาดสตินะสติมันอัตโนมัติอ่ะมันไม่ยอมขาดสติก็เห็นนะยิบยับตอนนั้นตอนเช้าขึ้นรถเมล์ไปทำงานนะตอนนั้นยังไม่ได้ขับรถเองรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์ใจก็ไหวแวบเหนื่อยเต็มทีแล้วก็เลยนึกขึ้นได้วันนี้ทำสมถะดีกว่านะนึกถึงการทำสมถะก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนี่กลับมาสมถะเบสิกที่หลวงพ่อท่านพ่อหลีเคยสอนตั้งแต่เล็กเลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ2นับไปได้28ครั้งให้จิตรวมลงไปวับลงไปขึ้นมาใหม่นะจิตมันถอยตัวออกมาจากไอ้ที่ยิบยับนะ
ยิบยับไม่เกี่ยวกับเราแล้วเหมือนเห็นคนอื่นไม่เกี่ยวกับเราแล้วไม่อินกับมันนะเนี่ยสมาธิที่ใช้พักผ่อนสำคัญอย่างนี้แหละนะเวลาที่เราภาวนาไปถึงขั้นบางจุดนะที่เราเหน็ดเหนื่อยมากเนี่ยเราใช้ทำสมาธิชนิดพักผ่อนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรก็ทำไปเถอะถ้าใจเรามีความสุขนะใจมันสงบใจมันรวมลงไปได้พักผ่อนสดชื่นมีความรู้สึกเหมือนเป็นลองวีคเอนด์เลยเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทำสมาธิอย่างที่หนึ่งได้ก็ทำนะไม่ใช่ไม่ทำแต่บางคนสมัยก่อนหลวงพ่อบอกให้เลิกไปก่อนนะพวกนั้นติดเพ่งอย่างรุนแรงเพ่งจนกระทั่งประเภทอย่างนี้เลยนะเห็นแล้วมันน่ากลัวเกินไปเนาะหมาเห็นหมายังเอาหางซุกก้นเลยนะนั่งสมาธิอีท่าไหนมันโหดร้ายทารุณอย่างนั้นนะก็บอกว่ามันทำผิดแล้วล่ะเลิกไปก่อนเดี๋ยวค่อยหัดเอาใหม่ปรับจิตปรับใจให้มันสบายซะก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำสมาธินะแต่ให้ทำให้ถูกที่ผิดเนี่ยอย่าไปทำมันสมาธิเคร่งเครียดมันใช้ไม่ได้หรอกนะนี่เราก็มาฝึกนะถ้าอยากให้จิตสงบจิตได้พักผ่อนแล้วก็ทำสมาธิอย่างหนึ่งขึ้นมาใช้อารมณ์กรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราอยู่แล้วมีความสุขนะแต่อย่างเล่นไพ่แล้วมีความสุขไม่เอานะหรือไปเล่นหุ้นแล้วบอกมีความสุขอะไรเงี้ยจิตมันแกว่งไปแกว่งมาไม่ดีนะต้องเป็นอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลสนะบางคนบอกไปตกปลาแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยนะความจริงถ้าไปตกปลาก็ได้แต่อย่าไปเกี่ยวเหยื่อนะเอาเบ็ดไปหย่อนลงน้ำเฉยๆนะอย่าไปเอาอะไรให้ปลามันกินอย่าไปหลอกมันนะมีแต่ได้หยอดลงไปไม่เป็นไรเอาบุกกับก้อนหินเลยก็ได้นะนั่งดูน้ำมันไหลไปอะไรใจก็สบายใจก็สงบได้นะแล้วไม่ทำบาปอย่างนั้นใช้ได้ถ้าไปนั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่ปลาจะกินเนี่ยไม่มีหรอกสมาธินะมีแต่อกุศลใช้ไม่ได้งั้นถ้าเราอยากได้ความสงบเราก็อยู่กับอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขแล้วเป็นอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลสทำได้เราก็จะได้ที่พักผ่อนที่แสนสุขแสนสบายนะแสนสุขแสนสบายนะเรากลับมาทำสักพักหนึ่งเพลินอีกแล้วไม่เดินปัญญาแล้วนะติดความสุขความสบายไปเจอครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์นะวัดธาตุมหาชัยใครๆก็รู้จักว่าพระเครื่องท่านเยอะแยะนะคนก็ไปหาท่านไปเช่าพระเครื่องใส่ถุงมาเอาไปนั่งเข้าคิวนะรอให้ท่านเป่าให้อีกอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เข้าเช่ากับเขาบ้างนะเอาใส่ถุงไปเหมือนกันตอนบวชนะเอาใส่กระมังไปตั้งหน้าโบสถ์นะใครจะเอาก็เอานะไปนั่งรอท่านอยู่นะท่านก็เป่าโน่นเป่านี่ไปเรื่อยนะเสร็จแล้วท่านก็หันมามองหลวงพ่อแล้วท่านก็บอกเปลยๆให้มามองหน้าเราก็พูดบอกคนบางคนนะอยากไปหาแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขนะเดินทางไกลลำบากแห้งแล้งกันดารจะไปหาแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์พอไปเจอต้นไม้ใหญ่มีร่มมีเงาเย็นสบายนอนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่เดินทางต่อแล้วนี่ท่านสอนกรรมฐานให้นะเราก็รู้เลยว่าท่านสอนว่าเราติดสมาธิแล้วนะติดอารมณ์ติดอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไม่เอาไม่ให้ติดในอารมณ์เก่าๆนะเนี่ยสมาธิมันก็มีประโยชน์นะก็มีทั้งคุณมีทั้งโทษเป็นดาบสองคมนี่สมาธิชนิดพักผ่อนสมาธิอีกชนิดหนึ่งที่พวกเราต้องเรียนให้ได้ถ้าไม่ได้อย่างแรกไม่เป็นไรแต่อย่างหลังนี้ต้องได้ถ้าไม่ได้แล้วไม่มีโอกาสได้มรรคผลแล้วนะสมาธิอย่างที่สองก็คือการที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวพูดภาษาไทยง่ายๆจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวพวกเราเข้าใจคำนี้ไหมถ้าพูดกับเด็กวัยรุ่นมันอาจจะไม่รู้จักศัพท์นี้หลวงพ่อยังหาศัพท์ของวัยรุ่นไม่ได้นะไม่รู้เด็กวัยรุ่นพูดอะไรฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วล่ะเราชักแก่เกินถ้าคนสมัยก่อนบอกให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวรู้สึกตัวอยู่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เรื่อยๆหมายความว่าเรามีร่างกายเราก็ไม่ลืมร่างกายนะเรามีจิตใจเราก็ไม่ลืมจิตใจของตัวเองคอยรู้สึกอยู่ในกายคอยรู้สึกอยู่ในใจเรื่อยๆเนี่ยจิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ลืมกายไม่ลืมใจตัวเองเวลาที่เราใจลอยรู้จักใจลอยไหมเวลาเราใจลอยเราเหม่อใช่ไหมเรามีร่างกายเราก็ลืมมันเรามีจิตใจเราก็ลืมมันงั้นถ้ามันลืมกายลืมใจซะแล้วเนี่ยมันจะมาเห็นความจริงของกายของใจว่าเป็นไตรลักษณ์ไม่ได้เพราะมันลืมไปแล้วนะงั้นเราต้องไม่ลืมกายไม่ลืมใจวิธีฝึกที่จะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ลืมกายลืมใจไม่ได้ยากอะไรหรอกให้เราคอยรู้ทันเวลาจิตมันไหลไปมันลืมกายลืมใจเมื่อไหร่ก็ให้รู้ทันนะมันทำได้ทุกขั้นทุกตอนนะตั้งแต่คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิทำให้เป็นสมาธิที่จิตตั้งมั่นได้ทั้งนั้นเลยอย่างถ้าเราเข้าฌานไม่เป็นเนี่ย
เราก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งขึ้นมาจะหายใจก็ได้จะพุทโธก็ได้ดูท้องพองยุบก็ได้แต่ไม่ได้ทำเพื่อให้จิตน้อมลงไปนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวแบบสมถะเรารู้ลมหายใจไปเราก็คอยรู้ทันจิตไปนะจิตหนีไปคิดเราก็รู้จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจเราก็รู้เราพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไหลไปอยู่ในความนิ่งๆว่างๆก็รู้นะดูท้องพองยุบจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งอยู่ที่ท้องก็รู้เนี่ยทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตมันต่างกันนะอันสมาธิอย่างแรกเนี่ยทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วน้อมจิตลงไปอยู่กับอารมณ์นั้นสบายอยู่ในอารมณ์เดียวสมาธิอย่างที่สองเนี่ยทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตเวลามันหนีไปที่อื่นงั้นอย่าไปบังคับให้จิตอยู่กับลมหายใจอย่าไปบังคับจิตให้อยู่กับท้องอยู่กับมืออยู่กับเท้าไม่บังคับจิตเอาแค่รู้ทันจิตไปนะพุทโธไปสบายๆหายใจไปสบายๆจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตหนีไปคิดรู้ทันหรือจิตไปเพ่งใส่ท้องใส่เท้าใส่ลมใส่มือรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปจิตที่เคลื่อนไปจะเคลื่อนไปสองแบบเท่านั้นเคลื่อนไปคิดนะกับเคลื่อนไปเพ่งเคลื่อนไปคิดนะก็ลืมเนื้อลืมตัวที่หลวงพ่อว่าเผลอไปนะกับเคลื่อนไปเพ่งจ้องอยู่ที่กายจ้องอยู่ที่จิตนิ่งไปหมดเลยกายก็นิ่งจิตก็นิ่งนะถ้าเคลื่อนแล้วหายไปเลยเป็นในโลกของความคิดเนี่ยร่างกายก็หายจิตใจก็หายอันนี้กลายเป็นความฟุ้งซ่านถ้าเคลื่อนไปแล้วไปนิ่งอยู่ที่กายที่ใจได้สมถะนะถ้าไม่เคลื่อนหรือเคลื่อนแล้วเรารู้ทันเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นเห็นไหมการดำเนินของจิตที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะให้ผลที่ต่างกันถ้าจิตมันเคลื่อนไปในโลกของความคิดไหลเพลินไปในความคิดมีกายลืมกายมีจิตลืมจิตนะนี่คือความฟุ้งซ่านเป็นอกุศลเลยนะแต่ถ้าเคลื่อนไปเผลอเพลินไปคิดในทางบวกนะก็เป็นกุศลได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันลืมกายลืมใจมันเป็นกุศลที่จะพาเราเวียนว่ายตายเกิดไม่ข้ามภพข้ามชาตินะอย่างใจเราวันๆนึงคิดแต่เรื่องอยากทำบุญอะไรอย่างนี้นะคิดจะไปทำบุญที่โน่นจะไปไหว้พระที่นี่อะไรเงี้ยเนี่ยลืมกายลืมใจแต่จิตมันไปคิดน้อมไปในอารมณ์ที่เป็นกุศลมันก็ไปสวรรค์ได้นะไปสุคติได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มันจะพอเผลอแล้วมันจะไปคิดเรื่องไม่ดีพวกเรารู้สึกไหมเวลาเผลอทีไรชอบคิดเรื่องไม่ดีมากกว่าเรื่องดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปทุกขติสูงกว่าสุขตินะถ้าเราไม่ฝึกตัวเองงั้นถ้าจิตมันไหลไปแล้วก็จิตออกนอกไปไม่มีสมถะด้วยนะแต่ถ้าจิตมันไหลนะแล้วไปนิ่งอยู่ที่ลมหายใจไปนิ่งอยู่ที่ท้องที่มือที่เท้าไปนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวอันนี้ได้สมถะนะถ้าจิตไหลไปแล้วเรารู้ทันว่าจิตไหลเราจะได้สมาธิชนิดที่ตั้งมั่นจิตที่ไหลไปนะเป็นจิตที่มีกิเลสมีโมหะชื่ออุทธัจจะความฟุ้งซ่านถ้าเมื่อไหร่เรามีสติรู้ทันว่าจิตกำลังฟุ้งซ่านอยู่นะจิตจะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติเลยมันจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นนะสมาธิตั้งมั่นเนี่ยตรงข้ามกับสมาธิฟุ้งซ่านนะงั้นถ้าเมื่อไหร่จิตฟุ้งซ่านจิตไหลไปคิดเนี่ยจิตฟุ้งซ่านเรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปนะจะได้สมาธิอย่างตั้งมั่นเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยงั้นพวกเราทุกวันต้องซ้อมนะแบ่งเวลาไว้วันหนึ่ง15 นาทีขอ15 นาทีไม่ขอมากหรอกไหว้พระสวดมนต์สักเล็กน้อยนะไม่เกิน5 นาทีก็พอไหว้พระไม่ต้องไหว้อะไรมากมายนะสวดมนต์ไปเสร็จแล้วก็ทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตที่เคลื่อนหนีไปนะพุทโธพุทโธจิตหนีไปแล้วรู้นะหายใจไปจิตหนีไปก็รู้จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจก็รู้จิตมันเคลื่อนเมื่อไหร่รู้มันเมื่อนั้นนะฝึกมากเข้าต่อไปพอจิตมันเคลื่อนปั๊บสติจะระลึกอัตโนมัติจิตจะตั้งมั่นขึ้นโดยอัตโนมัติเลยอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วล่ะนะวิธีที่ยากกว่านี้วิธีของคนทำฌานมีอีกแบบหนึ่งนะต้องทำฌานจนถึงฌานที่2จิตจะได้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ขึ้นมาในฌานที่1จิตยังไม่เป็นผู้รู้หรอกจิตยังไหลไปตรึกไปตรองในอารมณ์กรรมฐานอยู่นะไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตยังเคลื่อนอยู่ถ้าจิตมีสติรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปนะวิตกวิจารคือการที่จิตเคลื่อนไปจับอารมณ์ไปเคล้าเคลียอารมณ์ก็ขาดจิตก็ตั้งมั่นอันนั้นสำหรับคนได้ฌานพวกเราส่วนใหญ่ยุคนี้ทำฌานไม่เป็นนะงั้นเราก็ทำกรรมฐานเอาที่เราทำได้จริงๆนะหายใจไปก็ได้พุทโธไปก็ได้แล้วก็รู้ทันจิตที่เคลื่อนไปบ่อยๆสุดท้ายเราจะได้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งนี่พอเราได้จิตชนิดที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเราก็มาถึงขั้นของการเจริญปัญญาการเจริญปัญญานะมี2 สเต็ปที่1เป็นการเจริญปัญญา
ที่ยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนากรรมฐานสเต็ปที่2เป็นการเจริญปัญญาในขั้นของวิปัสสนากรรมฐานนะวิปัสสนากรรมฐานต้องเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมนะรู้อยู่กับปัจจุบันนี่แหละเห็นรูปธรรมนามธรรมแสดงไตรลักษณ์อันนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนานะถ้าเบื้องต้นมันยังไม่ถึงวิปัสสนาการเจริญปัญญาในเบื้องต้นนะต้องหัดแยกรูปแยกนามก่อนนะแยกกายแยกใจออกจากกันนะคนไหนถนัดรู้สึกในร่างกายรู้สึกในร่างกายแล้วก็จิตใจรู้ตัวบ่อยๆแล้วก็มาหัดแยกกายกับจิตคนไหนดูกายแล้วไม่ค่อยจะรู้เรื่องมั่วซั่วนะมาหัดแยกจิตกับเจตสิกเจตสิกคืออะไรเจตสิกคือสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกับจิตจิตนั้นเป็นตัวที่รู้อารมณ์นะเจตสิกเป็นตัวที่มาเกิดร่วมกับจิตทำให้จิตนั้นแปรผันไปต่างๆนานาเจตสิกตัวหนึ่งเรียกว่าเวทนาคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์จิตเป็นตัวรู้อารมณ์เฉยๆนะแต่พอมันมีประกอบกับเวทนาเข้ามานะอย่างจิตบางดวงประกอบด้วยความสุขเนี่ยก็เป็นจิตที่มีความสุขขึ้นมาจิตบางดวงประกอบด้วยความทุกข์ก็กลายเป็นจิตที่มีความทุกข์ขึ้นมาทั้งที่มันก็เป็นจิตอย่างเดียวกันนั่นแหละคือเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่ว่ามันแปรผันไปตามสิ่งที่มาประกอบกับมันนะหรือความจิตที่โลภจิตที่โกรธจิตที่หลงอะไรเนี่ยโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่มาเจือปนลงในจิตนะทำให้จิตนะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันจิตโลภก็ไม่เหมือนจิตโกรธจิตโกรธไม่เหมือนจิตโลภอะไรเงี้ยนะเนี่ยเราต้องค่อยๆหัดแยกจิตกับเจตสิกคือแยกจิตกับสิ่งที่เข้ามาย้อมจิตมาเจือปนกับจิตนะถ้าไม่ถนัดดูจิตก็ดูกายแยกกายกับจิตออกจากกันหรือลองทำดูนะลองหัดดูก็ได้เบื้องต้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราถนัดอะไรนะเราก็นั่งไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธินั่งตัวตรงๆไปนะแล้วอย่านั่งหลับนะนั่งตัวตรงๆนั่งสบายๆแล้วก็ไม่ต้องตรงจนตึงเครียดนั่งสบายๆเห็นร่างกายมันหายใจจิตเราเป็นคนดูร่างกายหายใจจิตเป็นคนดูนะเบื้องต้นลองทำอย่างนี้ดูก่อนถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราควรจะแยกรูปกับนามนะกายกับใจหรือควรจะแยกจิตกับเจตสิกนะเบื้องต้นก็ดูไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดูเนี่ยฝึกให้มากนะมันจะเริ่มเห็นสักพักหนึ่งนะฝึกไปสักพักหนึ่งจะเห็นในร่างกายไม่ใช่ตัวเราหรอกนะเป็นเหมือนกับเป็นถ้ำเป็นโพรงที่จิตมาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวร่างกายกับจิตนะเป็นคนละสิ่งกันจิตเป็นคนไปรู้ร่างกายนะร่างกายมันหายใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนรู้คนดูอย่างนี้ก็เรียกว่าเราแยกกายกับจิตออกจากกันได้แล้วนะถ้าเราแยกกายกับจิตไม่ได้ก็ทนต่อไปอีกยังแยกไม่เป็นก็นั่งต่อไปมันก็จะปวดจะเมื่อยขึ้นมาพอมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาเราค่อยๆสังเกตความปวดความเมื่อยนะกับร่างกายเป็นคนละอันกันนะร่างกายมันนั่งอยู่ก่อนนะความปวดความเมื่อยมันมาทีหลังเพราะงั้นมันคนละอันกันค่อยๆดูลงไปแล้วเราก็เห็นอีกความปวดความเมื่อยเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะจิตเป็นทีแรกมันรู้ความเฉยๆไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรนะดูไปความปวดความเมื่อยแทรกเข้ามาเราก็จะเห็นเลยความปวดความเมื่อยไม่ใช่ร่างกายความปวดความเมื่อยไม่ใช่จิตนะตัวนี้เป็นการแยกเจตสิกที่เรียกว่าเวทนานะแยกความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ออกไปจากจิตหรือนั่งไปมากนะมันปวดมากก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนอิริยาบถทนเอาก่อนเบื้องต้นอยากได้ของดีก็ทนเอานะแต่ไม่ใช่ต้องทนจนพิการนะทนพอประมาณแต่เบื้องต้นทนไว้ก่อนนะนั่งไปนานมันปวดมันเมื่อยมากเข้านะความปวดเมื่อยแรงขึ้นนะใจเราชักทุรนทุรายแล้วเราจะเห็นเลยว่าความปวดเมื่อยอยู่ที่ร่างกายนะความทุรนทุรายมาเกิดที่ใจจิตใจแต่เดิมไม่ทุรนทุรายหรอกแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเกิดความทุรนทุรายแทรกเข้ามาในใจความทุรนทุรายเรียกว่าสังขารนะเป็นความปรุงของจิตแล้วเรียกว่าเจตสิกที่เป็นสังขารนะอย่างความโลภความโกรธความหลงเนี่ยก็เป็นเจตสิกในตระกูลสังขารเหมือนกันนะกุศลทั้งหลายเนี่ยเป็นเจตสิกตระกูลสังขารนะไม่ใช่ตระกูลเวทนานี่เป็นเรื่องความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์นะนี่เราค่อยๆดูไปในสุดเราก็จะแยกได้ร่างกายก็ส่วนหนึ่งไม่ใช่จิตความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่จิตไม่ใช่กายด้วยนะความทุรนทุรายเช่นนั่งมากๆปวดเมื่อยมากนะใจก็เริ่มกังวลแล้วฟุ้งซ่านนะนั่งนานอย่างนี้เดี๋ยวจะพิการหรือเปล่าจะเป็นง่อยไหมนะเดี๋ยวจะเดินไม่ได้อีกต่อไปแล้วคร่ำครวญใหญ่เลยยังไม่เห็นใครสักคนเลยนะถ้าหลวงพ่ออยู่ในหมู่นักปฏิบัติมาตั้งหลาย10 ปียังไม่เคยเห็นมีใครนั่งสมาธิแล้วพิการเลยนะ
มีแต่ไปกินเหล้าเมายาพิการอะไรอย่างนั้นนะนั่งสมาธิไม่เป็นไรเท่าไหร่หรอกอย่างมากก็แค่คร่ำครวญอยู่ในใจนะเนี่ยถ้าเราดูยากนะอดทนดูไปอย่างเงี้ยไม่นานก็เห็นร่างกายก็ส่วนหนึ่งความสุขความทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งความทุรนทุรายของจิตอยู่ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้คนดูอยู่อีกส่วนหนึ่งหัดตรงนี้ยังไม่ได้วิปัสสนานะต่อมาเราก็จะเริ่มเห็นเลยร่างกายเนี่ยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ร่างกายนี้มันเป็นทุกข์นะมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์นะยืนก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกนะเป็นแต่ก้อนทุกข์นะอย่างนี้เรียกว่าเราเดินปัญญาแล้วเราเห็นมันเป็นทุกข์แล้วนะมันทนอยู่ไม่ได้มันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลยหรือเราเห็นจิตใจของเราเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงจิตใจมีความสุขอยู่ประเดี๋ยวประดาวก็หายไปจิตใจมีความทุกข์อยู่ไปช่วงหนึ่งก็หายจิตเฉยๆอยู่แป๊บเดียวก็หายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ขึ้นมาแทนจิตดีอยู่ไม่นานก็หายนะอย่างตื่นมาแต่เช้าเลยอยากมาฟังเทศน์ใช่ไหมดิ้นรนมาฟังเทศน์เดินทางมาตั้งนานเนี่ยพอมานั่งฟังสักพักหนึ่งอยากกลับบ้านอีกแล้วใช่ไหมความอยากฟังเทศน์หายไปเนี่ยถ้าเราหัดดูนะเราจะเห็นว่าไม่แต่ของไม่เที่ยงจิตใจนี่กลับกรอกตลอดเวลานะไม่มีหรอกจิตใจที่เที่ยงนะมีแต่ของเปลี่ยนแปลงเนี่ยหัดดูลงไปจิตสุขก็ไม่เที่ยงจิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตดีก็ไม่เที่ยงจิตโลภจิตโกรธจิตหลงก็ไม่เที่ยงดูจิตเนี่ยจะเห็นของไม่เที่ยงได้ง่ายนะดูกายจะเห็นตัวทุกข์ได้ง่ายนะเนี่ยคอยรู้สึกอยู่ในกายคอยรู้สึกอยู่ในใจเห็นความจริงของกายว่ามันเป็นตัวทุกข์เห็นความจริงของจิตใจมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาด้วยคือไม่บังคับมันไม่ได้สั่งให้ดีไม่ได้ห้ามชั่วไม่ได้สั่งให้สุขไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้สักอย่างเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะการที่เราได้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจนี่แหละเรียกว่าการเจริญปัญญาในขั้นที่ทำวิปัสสนากรรมฐานลำพังแยกกายแยกใจออกจากกันยังเป็นสมถะนะยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเดินปัญญาเหมือนกันนะมีสมาธิเหมือนกันเดินปัญญาเหมือนกันแต่เป็นปัญญาที่ยังไม่ถึงระดับวิปัสสนานะเนี่ยค่อยๆฝึกนะจนขึ้นมาทำวิปัสสนาได้การทำวิปัสสนาทำได้เยอะแยะนะต้องเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมถนัดที่จะเห็นอะไรก็เห็นนั้นแหละแสดงไตรลักษณ์ถนัดเห็นรูปธรรมก็เห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าอยู่ทั้งวันจิตเป็นคนดูต้องมีจิตเป็นคนดูนะถ้าจิตไหลไปรวมเข้ากับกายไม่แยกรูปแยกนามยังไม่ได้เดินปัญญาเลยต้องมีจิตถอยออกมาเป็นคนดูให้ได้นะความสุขความทุกข์ก็มีจิตเป็นคนดูนะจิตกับความสุขความทุกข์มันไม่รวมกันมันแยกออกจากกันกุศลอกุศลอย่างความโลภความโกรธความหลงนะกับจิตก็แยกออกจากกันนะเนี่ยค่อยๆแยกออกไปเรื่อยนะตอนแรกๆนี่ยังแยกด้วยกำลังของสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นมีสมาธิที่จิตตั้งมั่นนะขันธ์มันจะแยกตัวออกในขั้นที่บรรลุธรรมไปนะเป็นพระอรหันต์นะขันธ์จะแยกแล้วแยกเลยไม่ได้ตั้งกลับเข้ามารวมกันอีกแล้วสภาพของจิตนั้นจะไม่มีอะไรกลับเข้ามาย้อมได้อีกนะจิตจะไม่ไปหยิบฉวยขันธ์ขึ้นมาอีกแล้วแยกขาดออกจากกันเลยพรากออกจากกันไปแต่มันพรากแปลกมันไม่พรากเหมือนที่เราหัดใหม่ๆนะหัดใหม่ๆมันแยกออกมาเป็นสองนะแล้วบอกพรากออกจากกันพอถ้าภาวนาสุดขีดไปแล้วเนี่ยมันพรากออกจากกันนะแต่มันอยู่ด้วยกันนะมันไม่ได้ต้องแยกตัวออกมานะเพราะอะไรจิตมันไม่มีขอบเขตแล้วไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งนะจิตนี่กลมกลืนเต็มโลกธาตุไปเลยเต็มจักรวาลไปเลยไม่ได้แยกตัวออกมาจากโลกจากจักรวาลหรือจากรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายอยู่เป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละแต่มันไม่กระทบกันมันเข้าไม่ถึงกันคล้ายๆอยู่ด้วยกันนะแต่คนละเลเยอร์กันแต่ว่ามันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละมันจะต่างกับตอนที่เราหัดตอนแรกๆนี้พวกเราเคยเห็นจิตแยกจากอารมณ์ไหมใครเคยเห็นจิตถอยออกมาจากอารมณ์บ้างยกมือซิมีไหมโอ้เยอะมากนะแล้วต่อไปมันแยกยิ่งกว่านั้นอีกนะมันแยกไม่ได้แยกแบบนั้นนะต้องภาวนานะจะได้ของดีของวิเศษติดเนื้อติดตัวไปตั้งใจไว้ชาตินี้ไม่โลภมากขอแค่พระโสดานะอย่างต่ำนะพอได้โสดาแล้วก็ชาตินี้ขอสกทาคานะอย่าละโมบโลภมากนะหลวงพ่อนะมีเพื่อนคนหนึ่งนะรุ่นน้องไปวัดด้วยกันตั้งแต่เริ่มเลยนะไปหาครูบาอาจารย์ไปด้วยกันตลอดเลยไปหัดภาวนานะได้ยังไม่ครบปีดีเลยขึ้นไปหาหลวงปู่เทศด้วยกันไปถึงก็ไปบอกหลวงปู่เทศหลวงปู่ครับผมอยากจะละกามแต่จิตยังอาลัยอาวรณ์อยู่หลวงปู่ก็อุทานอ้าวอาลัยอาวรณ์ก็ละไม่ได้สิ
ความจริงเนี่ยข้ามรุ่นไปชกข้ามรุ่นการละกามนั้นเอาไว้ให้คนที่เขาจะเดินพระอนาคาค่อยสู้นะของเราตอนนี้สู้ระดับพระโสดาก่อนพระโสดาเนี่ยท่านล้างความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนนะไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้าที่ไหนก็ไม่มีเรามีแต่ขันธ์ห้านะไม่ใช่ตัวเราขันธ์ห้าเนี่ยในพระโสดาท่านเห็นอย่างนี้เราก็ต้องเห็นเหมือนท่านบ่อยๆนะเห็นเหมือนท่านบ่อยๆจนจิตมันยอมรับนะมันก็เข้าไปสู่ภูมิเดียวกับท่านมีความรู้ถูกความเข้าใจถูกกันเดียวกันขึ้นมานะแล้วค่อยฝึกหัดดูกายหัดดูใจมันทำงานไปเรื่อยเลยเห็นแต่ของไม่เที่ยงเห็นแต่ของเป็นทุกข์เห็นแต่ของไม่ใช่ตัวเราเห็นแต่ของที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนถาวรนะเนี่ยเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนี้นะถึงจุดหนึ่งที่จิตมันพอแล้วมันก็จะเกิดโสดาปัตติมรรคขึ้นมานะก็จะล้างความเห็นผิดได้เด็ดขาดเลยเรื่องความมีตัวมีตนจะไม่มีอีกแล้วพอเป็นพระโสดาบันแล้วนะเวลาเราย้อนมาดูกายดูใจเนี่ยเราจะเห็นว่ามันว่างเปล่ามันมีกายมันมีใจแต่มันว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตนมันจะไม่ใช่ตัวเราอีกต่อไปแล้วดูลงมาในกายก็เห็นมันกลวงๆนะไม่เห็นมีตัวมีตนตรงไหนดูที่จิตที่ใจก็ว่างๆไม่มีตัวมีตนที่ไหนแต่ยังมีการทำงานของจิตอยู่ทั้งที่จิตไม่มีตัวมีตนนะพระโสดาเนี่ยพระจิตไม่มีตัวมีตนนะแต่จิตยังแอบยื่นงวงยื่นงาออกไปตะครุบอารมณ์ทางโน้นทีตะทุบอารมณ์ทางนี้ทีเรียกว่าไม่มีผู้กระทำนะแต่มีการกระทำนะพระโสดาบันเนี่ยจะเห็นเลยไม่มีผู้กระทำหรอกแต่มีการกระทำก็คือจิตยังเข้าไปอยากเข้าไปยึดนะอารมณ์ต่างๆนะเข้าไปปรุงไปแต่งอารมณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆก็กลับมาปรุงแต่งจิตได้อีกนะยังมีการกระทำอยู่แต่ไม่มีตัวเราผู้กระทำนะถ้าเป็นพระอรหันต์จะไม่เป็นอย่างนั้นนะจะไม่มีตัวผู้กระทำแล้วไม่มีการกระทำด้วยนะจิตจะไม่ยื่นงวงยื่นงาไปตะครุบโน่นตะครุบนี่ไม่มีเลยนะพวกเราเคยเห็นไหมจิตมันแอบยื่นมืออันลึกลับไปตะครุบอารมณ์ใครเคยเห็นบ้างยกมือซิยกมือหน่อยเห็นอย่างนี้ค่อยชื่นใจนะสอนมาตั้งหลายปีแล้วก็ไม่เห็นสักคนก็แสดงว่าต้องทบทวนตัวเองแล้วว่าที่สอนนี้ใช้ไม่ได้เลยนะถ้าอย่างนี้ทบทวนแล้วว่าใช้ได้นะไปฝึกเอานะงั้นเบื้องต้นนะฝึกรักษาศีลห้าถ้าไม่รักษาศีลจิตจะฟุ้งซ่านรักษาศีลห้าแล้วก็ฝึกสมาธิฝึกจิตฝึกใจฝึกได้ดีที่สุดก็ฝึกได้2 อย่างนะอย่างที่1จิตสงบฝึกด้วยการน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขและอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสอย่างที่2ทำกรรมฐานขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปคิดก็รู้ทันเคลื่อนไปเพ่งก็รู้ทันนะจิตที่จะตั้งมั่นไม่เคลื่อนจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นพอได้สมาธิชนิดตั้งมั่นแล้วก็หัดเดินปัญญาแยกรูปแยกนามนะเห็นกายอยู่ส่วนกายจิตอยู่ส่วนจิตความสุขความทุกข์อยู่ต่างหากกุศลอกุศลอยู่ต่างหากจิตอยู่ต่างหากนะพอหัดมาถึงตรงนี้แล้วก็มาทำวิปัสสนานะเห็นร่างกายเนี่ยถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเห็นจิตใจเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยอนัตตาบังคับไม่ได้นะเดินปัญญาไปเรื่อยนะพอตอนไหนหมดเรี่ยวหมดแรงเหนื่อยแล้วดูจิตไม่รู้เรื่องก็กลับมาดูกายดูจิตก็ไม่รู้เรื่องดูกายไม่รู้เรื่องก็กลับไปทำสมถะเนี่ยคนที่ทำสมถะเป็นมันก็ได้พักผ่อนตรงนี้แหละสบายถ้าพักผ่อนไม่เป็นทำสมถะไม่เป็นนะมันก็คล้ายๆเราเดินทางไกลแต่เดินแบบอนาถานะเดินไปเรื่อยจะไปเชียงใหม่ก็แบกเป้ไปใบก็เดินไปเรื่อยๆค่ำที่ไหนหมดเรี่ยวหมดแรงที่ไหนก็ไปซุกนอนตรงนั้นเจอลำห้วยลำธารก็อาบน้ำเข้าไปมืดอาบเช้าขึ้นมาเลยรู้ว่าน้ำเน่าอะไรอย่างนี้นะไม่เหมือนพวกที่ทำสมาธิพักผ่อนเป็นนะไปเชียงใหม่เหมือนนั่งรถไปนะตั้งไปช้าๆชมนกชมไม้ไปด้วยไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะบางทีเลยชมอยู่ที่เดียวไม่ยอมไปไหนเลยนะหรือตกค่ำนะก็เข้าโรงแรมพักผ่อนอาบน้ำอาบท่ากินข้าวสบายนะเลยสบายบางทีเลยไม่ไปอีกแหละนะไปติดตรงสบายนั่นแหละงั้นมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษแหละสมาธิชนิดพักผ่อนนะฝึกไปเรื่อยนะแล้วเราจะได้ผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่จากการที่เราเป็นชาวพุทธเป็นชาวพุทธทั้งทีนะได้แค่ทำทานได้แค่รักษาศีลได้แค่นั่งสมาธิให้จิตสงบนะอันนั้นต่ำต้อยเกินไปนะเพราะว่าการทำทานการถือศีลการนั่งสมาธิให้จิตสงบอะไรเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้ามันก็มีอยู่แล้วล่ะนะการจะมาฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็น้อมจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไปเจริญปัญญาอันนี้ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าสอนเราทำไม่เป็นหรอกนะในชาตินี้เราเจอพระพุทธศาสนาแล้วนะ
ไปฝึกให้ได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะสอนให้เป็นขั้นเป็นตอนหลวงพ่อสอนเนี่ยไม่เหมือนครูบาอาจารย์รุ่นก่อนสอนนะสมัยก่อนคนที่เรียนกรรมฐานมีไม่มากหรอกนะหลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสอนโอ้ยสอนได้นานแต่ละองค์นะบางครั้งเข้าไปหาท่านไม่เจอตั้งนานหลายปีเข้าไปกราบท่านนะบอกว่าไม่เจอหลวงพ่อตั้งหลายปีแล้วท่านบอกท่านจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากยุคนี้นักปฏิบัติมีมากนั่นหลวงพ่อจะมาสอนทีละคนทำไม่ได้หลวงพ่อเลยต้องสอนภาพรวมให้เราก็มาดูตัวเราเองนะเราควรจะปฏิบัติธรรมมาถึงจุดไหนแล้วจะเดินต่อไปยังไงก็สอนภาพรวมให้ดูแล้วนะก็ไปสำรวจตัวเองว่าตอนนี้เราถึงจุดนี้แล้วนะก็ไปทำต่อนะตอนนี้มีแต่ความสงบเฉยๆก็ไปทำต่อให้จิตตั้งมั่นแล้วก็ตั้งอยู่เฉยๆไม่แยกรูปแยกนามก็ไปหัดแยกรูปแยกนามเข้านะแยกรูปแยกนามเป็นแล้วยังแอบไปคิดอีกนี่อันนี้จังทุกขังอนัตตารู้ทันอีกนะก็แยกรูปแยกนามแล้วก็เห็นรูปนามแสดงไตรลักษณ์ต้องเห็นเอาไม่ใช่คิดเอาวิปัสสนาแปลว่าเห็นนะปัสสนาคือการเห็นงั้นวิปัสสนาก็ต้องเห็นรูปเห็นนามมันทำงานไปนะเห็นไปเรื่อยนะก็ค่อยๆพัฒนาคุณภาพขึ้นไปสุดท้ายปัญญาแก่รอบนะอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นนะไปฝึกเอานะถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะช่วยยังไงละแต่หลวงพ่อก็ดีใจเห็นหน้าพวกเรานะหลวงพ่อมาเทศที่นี่ก็เป็นปีมาแล้วนะมาถึงวันนี้พวกเราเปลี่ยนอย่างมหาศาลเลยพวกเรารู้สึกไหมจิตใจพวกเราโปร่งโล่งเบาสว่างไสวเปลี่ยนไปมากนะจากคนมอมแมมก็เป็นคนที่สะอาดสะอ้านขึ้นจากพวกไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมานะจากคนที่เห็นว่าตัวเรามีจริงๆก็เริ่มเห็นแล้วว่าขันธ์มันแยกได้เป็นส่วนๆแต่ละส่วนไม่ใช่ตัวเราในนี้ค่อยฝึกนะเห็นแล้วก็ชื่นใจด้วยแหละนะอนุโมทนากับเกือบทุกคนแหละมีพวกคิดมากอยู่ไม่กี่คนหรอกคิดมากยากนานเท่านี้ก่อนนะ